สำหรับในวันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานแอดออน Blockcaster นะครับ Blockcaster เนี่ยเป็นแอดออนที่ออกแบบมาใช้ร่วมกับ HardOp ซึ่งผมสอนการใช้งาน HardOp ไปเมื่อวิดีโอรอบที่แล้วเรียบร้อยนะครับขั้นแรกการใช้งาน Blockcaster เนี่ยเราจะนำเอาลูกบาศก์ขึ้นมา1อันนะครับแล้วผมก็จะกด Alternate V เพื่อเปิด Viewport ขึ้นมาแล้วก็ติ๊กมาที่ Cavity นะครับตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันของ HardOp นะครับฉะนั้นเวลาเราซื้อ Add-on เนี่ยเราควรซื้อเป็น Bundle หมายถึงว่าเราซื้อ HardOp และ Blockcaster มาเลยทีเดียวเพราะว่า Add-on 2 ตัวนี้เนี่ยทำงานด้วยกันนะครับโอเคหลังจากผมใส่ Bevel เข้าไปแล้วการเปิดฟังก์ชันของ Blockcaster เนี่ยจะมีอยู่ 2 วิธีแรกคือมาที่เมนูด้านซ้ายนะครับกดมันก็จะเปิดฟังก์ชันขึ้นมานะครับและเวลาจะปิดเนี่ยเรากด W ก็จะปิดแต่ถ้าเราอยากใช้คีย์ลัดนะครับเราจะใช้ Alternate W นะครับในการเปิดฟังก์ชันขึ้นมาอันดับแรกนะครับเรากด N เพื่อเรียก N Panel ทางด้านขวาขึ้นมาจะมีบอกว่าปุ่มต่างๆเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับถ้าสงสัยอะไรเนี่ยเปิด N Panel ออกมาจะมีบอกเลยโอเคขั้นตอนแรกการตัดเนี่ยเรากดดีเลือก Box Helper ขึ้นมานะครับ Box Helper เนี่ยมันก็จะมีเชฟให้เราเลือกพื้นฐานเนี่ยจะมีอยู่4อันนะครับเราเริ่มจากเชฟ Type เนี่ยเป็นตัวสี่เหลี่ยมเป็น Box ละกันนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันเป็นโหมดคือฟังก์ชันตัดฟังก์ชันสไลด์อะไรพวกนี้นะครับผมจะเริ่มจากฟังก์ชันตัดนะครับเรามาที่ตัว Object กดเลือก Object ก่อนแล้วมาดูที่ตรงนี้นะครับ View นะครับ Object กับ View คือมุมมองในการตัดนะครับถ้าผมเลือกเป็น Object เนี่ยไม่ว่าผมจะอยู่เลื่อนไป Viewport เลื่อนไปตรงไหนเนี่ยผมสามารถอย่างนี้เลือกตัดตามระนาบของเฟสได้นะครับผมตัดให้ดูเรากดคลิกขวาค้างมันก็จะมีบ็อกซ์นี้ขึ้นมาแล้วก็ลากลงมาได้เลยง่ายๆนะครับถ้าผมอยากจะตัดไปทางนี้ผมก็คลิกตรงนี้เห็นไหมครับอันนี้คือตัดใน Object Mode แต่ถ้าผมเปลี่ยนเป็น View เนี่ย View ก็หมายถึงว่าตัดนี่เลยตามที่เรามองเลยนะครับถ้าตัดตามที่เรามองอย่างนี้เนี่ยเวลาเราตัดเราต้องปรับไปที่มุมมองที่เราต้องการตัดมันถึงจะระนาบนะครับถ้าไม่ปรับก็หมายถึงอย่างนี้เลยมันก็จะระนาบไปอย่างนี้นะครับตามมุมมองที่เราเห็นอยู่จากนั้นผมเปลี่ยนกลับมาเป็น Object Mode ก่อนนะครับ Object Mode เนี่ยเราสามารถกด Control เพื่อเลือกกริดขึ้นมาได้นะครับกริดตัวนี้เราเลือกฟังก์ชันเนี่ยผมเซตไปเป็นพื้นฐานคือกริดพอเรากด Control มันจะมีกริดขึ้นมาเสร็จเราสามารถเลื่อนเมาส์เลื่อนลูกกิ้งเมาส์ได้เพื่อขยายแล้วก็ลดกริดนะครับตัวนี้เนี่ยมันมีข้อดียังไงมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาเราอยากจะตัดให้มันแม่นยำขึ้นเนี่ยเราจะใช้กริดเป็นตัวเลือกอย่างนี้ใช่ไหมครับผมสามารถทำให้มันเล็กลงเพื่อที่จะตัดแล้วผมก็กดมันก็จะตัดไปตามกริดเลยผมกด Alternate เพื่อให้มันเรียงเอาออกมาจากตรงกลางนะครับอย่างนี้เสร็จพอได้แล้วเราสามารถกดแท็บเพื่อยังไม่ยืนยันการตัดนะครับแล้วกด G อันนี้คือเลื่อนได้เลยกด X เลื่อนในแกน X นะครับกดแท็บอีกทีแล้วก็กด E เพื่อ extrude มันลงมาเสร็จแล้วคำสั่งพวกนี้เนี่ยเราสามารถดูได้จากด้านล่างนะครับมันจะมีคำสั่งย่อยนะครับมาดูด้านล่างหรือเรากดตรง N Panel ขึ้นมานะครับก็จะมีคำสั่งย่อยขึ้นมาถ้าผมอยาก Bevel ก็เป็นตัว B Bevel ผมก็กด B นะครับมันก็จะ Bevel ให้แล้วมี Contour Bevel กด Q
กด Q ดูดีๆนะครับ Control Bevel กด Q กด B ก่อนแล้วกด Q เห็นไหมครับมันจะ Bevel อย่างนี้เขาเรียกว่า Contour Bevel นะครับเมื่อได้ผลลัพธ์ที่ต้องการแล้วเรากดคลิกซ้ายก็ได้หรือ Enter ก็ได้นะครับเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการตัดแล้วอันนี้คือการตัดแบบเบสิกง่ายๆนะครับเรามาดูตัวถัดไปคือเป็นสไลด์สไลด์คืออะไรมันจะเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะครับสไลด์คืออย่างนี้มันจะแยกชิ้นส่วนออกเป็น2ชิ้นนะครับเรากด Space Bar เพื่อยืนยันนะครับอันนี้ก็จะเป็น Object ชิ้นที่2และแต่เวลาถ้าเราอยากจะเลื่อนหรือขยับมันเนี่ยเราต้อง Apply Boolean ไปก่อนผมก็เลือก Object ทั้ง2อันต้อง Apply ทั้ง2อันนะครับกด Q เลือกทีละอันก็ได้กด Q Sharpen จำได้ไหมครับ Hard Off เวลาจะใช้ C Sharpen ให้กด Control ก่อนแล้วก็คลิกเมาส์ซ้ายมันก็จะ Apply Boolean ลงไปแล้วก็อันนี้ตัวหนึ่ง Control คลิกเมาส์ซ้ายก็เรียบร้อยแล้วเราก็จะได้เป็น Object 2 ตัวที่ตัดออกมานะครับอันดับถัดมาอันนี้จะเป็น Intersect ก็ผมตัดนี้ Intersect ก็คืออย่างนี้ครับจะตัดเอาตัวที่มันอยู่ตรงกลางขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้ง่ายๆต่อไปเป็น Inset นี่เป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆนะครับผมทำให้ดู Inset ผมตัดเลื่อนลงมามันจะคล้ายๆกับสไลด์แต่มันไม่ใช่เลยทีเดียวพอเราเลื่อนลงมานะครับเรากดที่เราก็เลื่อนเมาส์เห็นไหมครับอันนี้คือการ Inset ตัดแบบ Inset แล้วผมก็สามารถเพิ่มเบเวลลงไปได้เห็นไหมครับการตัดแบบ Inset จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเราต้องการจะแก้ไขตัว Geometry ที่อยู่ด้านในเดี๋ยวเราก็ต้อง Apply ไปเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมอย่างนี้นะครับต่อมานะครับจะเป็นจอยก็ยูเนียนเลยง่ายๆนะครับเราก็แค่กดนี่ผมจะกดตรงกลางนะครับแล้วก็เห็นไหมครับมันจะรวม Object เข้าด้วยกันอันนี้คือจอยนะครับต่อไปเป็น Knife ก็คือเราเหมือนเราใช้มีดใน Vertex Mode นะครับอย่างนี้ง่ายๆเลยแต่ว่าอันนี้มันรวดเร็วกว่าเช่นผมสามารถมาที่มุมมองไหนก็ได้แล้วก็เลือกเป็น Knife นะครับแล้วผมตัดอย่างนี้ได้เลยเห็นไหมครับผม Alternate V เปิด Wireframe จะได้เห็นเส้นนะครับตัดอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมครับมันก็จะตัดทะลุไปเลยนะครับอันดับถัดมาเป็นอันนี้เป็น extract เดี๋ยวผมสอนอีกรอบแล้วกันโอเคเชดไทป์สี่เหลี่ยมไปแล้วอันนี้ก็เป็นวงกลมก็ไม่มีอะไรยากครับเราก็อย่างนี้เลยวงกลมพอเลือกเชฟได้เสร็จเราสามารถปรับจำนวน vertice ได้นะครับแล้วใช้เรากดแท็บก่อนทีนึงแล้วก็เลื่อนแล้วก็กดชิปแล้วก็เลื่อนเมาส์นะครับเห็นไหมครับ vertice จะมีหน้าต่างด้านล่างบอกนะครับว่า vertice ที่เราปรับเนี่ยมีเท่าไหร่ที่40ก็ได้แล้วเรียบร้อยอย่างนี้นะครับง่ายๆตัวโหมดอื่นก็เหมือนกันไม่มีอะไรไม่ได้แตกต่างกันนะครับหรือเราสามารถอย่างเช่นผมสามารถตัด
ผมกดแท็บแล้วกด D ขึ้นมาได้ตัว vertex เห็นไหมครับผมสามารถมาเลือกตรงนี้ได้หรือใส่ค่าเองก็ได้นะครับ diameter ก็เลือกได้แต่ก่อนที่จะอย่าลืมนะครับก่อนที่จะเปิด Block Helper ขึ้นมาเนี่ยเราลากเส้นเสร็จเรากดแท็บก่อนนะครับแท็บคือมันจะหยุดโปรเซสแต่ว่ามันยังไม่ได้ตัดลงไปเลยเราสามารถกด N เพื่อเรียกคำสั่งเสริมขึ้นมาได้หรือกด D เปิด Block Helper นะครับเมื่อเราโอเคแล้วกด Space Bar หรือกดคลิกเมาส์ซ้ายก็ได้มันก็จะคอนเฟิร์มการตัดนะครับลงไปก่อนที่ผมจะสอนเรื่องถัดไปเนี่ยผมขอแทรกนิดนึงนะครับออปชันที่ต้องเปิดเลยก็คือตัวนี้เรามาที่มุมด้านซ้ายบนนะครับมาที่ Hard Off แล้วก็มาที่รูปดาวนี่นะครับตัวนี้อันนี้นะครับ Broadcaster Notification นะครับเราต้องกดติ๊กไว้เสมอเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับถ้าเราไม่ติ๊กเห็นไหมครับเมนูด้านล่างตรงกลางเนี่ยจะไม่ขึ้นพอเวลามันไม่ขึ้นเนี่ยมันจะไม่โชว์พวกข้อมูลต่างๆอย่างเช่นจำนวน vertex เวลาเราจะปรับอย่างนี้นะครับเราจะไม่ขึ้นเราต้องมาเปิดก่อนนะครับพอเปิดแล้วมันก็จะขึ้นมาแล้วเราก็สามารถรู้แล้วว่าตัวค่าต่างๆเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่นะครับอันดับต่อมานะครับที่ผมเปิดก็คือเรามาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับเราเปิดบล็อกคัตเตอร์ก่อนนะครับเรามาที่รูปฟันเฟืองนะครับมาที่ behavior นะครับแล้วก็ติ๊กที่ show y นะครับ y หมายถึงว่าถ้าผมติ๊กถูกอย่างนี้เวลาเราตัดลงไปเนี่ยตัวเชฟที่โดนตัดเนี่ยจะขึ้นเป็น wireframe ขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่ได้ติ๊กถูกเนี่ยเวลาเราตัดตัวเชฟที่โดนตัดจะไม่ขึ้น wireframe ผมเปิดไว้เพื่อเวลาเจอ object ผมยกตัวอย่างเจอ object อย่างนี้ผมใช้ Dice Sweep 2ในการตัดอย่างนี้นะครับพอเราตัดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยมันมี geometry เพิ่มขึ้นแล้วใช่ไหมครับเวลาเราใช้ block cutter ตัดในบางครั้งเนี่ยเราอยากจะหนีปัญหา shading นะครับเวลาถ้าผมเปิดเนี่ยผมจะเห็นเลยว่าผมตัดลงไปโดนส่วนไหนบ้างอย่างเช่นถ้าผมตัดอย่างเงี้ยบางทีมันเกิดปัญหา shading เวลาเราใส่ bevel modifier ลงไปเห็นไหมครับมันจะมี artifact เกิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเรากดเปิดเอาไว้เนี่ยอย่างเมื่อกี้เนี่ยกดเปิดไว้เราลากมาให้โดนกระทบตัว geometry ให้น้อยที่สุดอย่างนี้แล้วผม bevel นะครับเห็นไหมครับแต่ถ้าสมมุติผมวางผิดอย่างเงี้ยมันก็จะเกิด artifact เกิดขึ้นแล้วผมถ้าอยากจะปรับตำแหน่งปรับขนาดของตัวบูลีนตัวคัตเตอร์นะครับกด Q มาที่ ever scroll นะครับเอาซ้าย1ครั้งเห็นไหมครับมันก็จะเปิดตัวคัตเตอร์ขึ้นมาแล้วแต่ตัวคัตเตอร์เนี่ยเราก็สามารถสเกลได้นะครับสเกลลงมาได้อย่างนี้แล้วเราก็ปิดไปนะครับโอเคอันนี้คือ2 Option ที่ผมแนะนำให้เปิดเอาไว้ส่วน Option อื่นเนี่ยสามารถลองเล่นได้นะครับอย่างเช่น Apply Slide เนี่ย Apply Slide ก็เวลาเราตัดสไลด์เราสไลด์ลงไปนะครับเวลาผมตัดเนี่ยเราสามารถกด X กับ Z ได้นะครับเพื่อเลื่อนโหมดตัดผมกด X มันจะเลื่อนไปเรื่อยๆอย่างนี้เราเลื่อนมาที่สไลด์คือสีเหลืองนะครับสี default คือสีเหลืองนะครับถ้าไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับเวลาเราตัดถ้าเราไม่ได้ติ๊ก
apply slide เนี่ยมันจะไม่ apply boolean ให้อัตโนมัติเรามากดติ๊ก apply slide แล้วก็ตัดอีกรอบนะครับกด x เห็นไหมครับมัน apply boolean ให้อัตโนมัตินะครับแต่ว่ามันจะ apply เฉพาะของตัว object ที่สไลด์ออกมาคือเฉือนออกมาตัวนี้เนี่ยยังมี boolean อยู่นะครับโอเคอันนี้ง่ายๆนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่แนะนำให้ apply ไปเพราะว่าบางทีเราอาจจะอยากจะต้องการปรับตำแหน่งใหม่นะครับอันดับถัดมาก็จะเป็นฟังก์ชันการตัดแบบ endgone นะครับ endgone ก็ผมเลือกให้ดูจะเป็นเส้นอย่างนี้เห็นไหมครับอันนี้คือง่ายๆการตัดแบบ endgone ก็คือเราจะค่อยๆลากเส้นขึ้นไปจะทำเป็นเชฟอะไรก็ได้คือคล้ายๆว่าเป็นเชฟอิสระนะครับผมจะตัดให้ดูนะครับผมกด Ctrl เพื่อที่จะเอากรีดขึ้นมามันจะได้ snap ได้สวยนะครับตัดอย่างนี้กดค้างนะครับแล้วก็ลากขึ้นมาพอได้ตำแหน่งใหม่กดเมาส์ซ้ายทีหนึ่งแล้วก็กดลากอีกนะครับนี่นะครับตัดนี้ไปเลยเรากด B เพื่อเบเวลได้นะครับพอใจแล้วก็กด Space Bar อันนี้มันตัดไม่มันติด Control Bevel เราตัดใหม่ถ้ามันติดอย่างนี้เรากด B Q เอาออกนะครับแล้วกด E Extrude มันก็ Space Bar ยืนยันนะครับอันนี้คือการตัดแบบ endgone ง่ายๆเวลาเราตัดเนี่ยในโหมดปกตินะครับจะเป็นนี่นะครับ non destructive ก็คือมันเป็น live boolean เราสามารถแก้ไขได้แต่ถ้าเราปรับ behavior เป็น destructive เนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยเราตัดลงไปเนี่ยทุกอย่างมันจะ apply ไปเลยนะครับมันจะกลับมาแก้ไขไม่ได้ผมแนะนำให้เป็น non destructive เอาไว้เสมอเพราะว่าในการใช้ box cutter เนี่ยจุดประสงค์ก็คือเราจะทำงานใน endgone workflow แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับงานพวกคอนเซปต์โดยเฉพาะมันจะเป็นโดยเฉพาะเลยนะครับงานประเภท hard surface เพราะว่างานพวกนี้เนี่ยจะใช้การตัดแบบเร็วๆนะครับเราจะไม่มาเสียเวลากับการคลีนอัพนะครับเราแค่แก้เชดดิ้งไว้ก็พอนะครับผมสามารถตัดเป็นสไลด์ได้อันนี้ก็คือยังเป็นไลฟ์อยู่นะครับไลฟ์ข้อดีคือเห็นไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูอย่างนี้เราสามารถแก้ไขตัวหลักมันได้แต่ถ้าเป็นโหมดสไลด์เมื่อไหร่เนี่ยอันนี้คือมันแยกออกมาแล้วเราต้องแอพพลายไปก่อนมันจะแก้ไขไม่ได้นะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยตัว endgone เนี่ยการตัดแบบ endgone ยังสามารถเลือกเป็นนี้ได้นะครับปิดตัวไซคลิกออกไปแล้วการตัดจะเป็นแบบนี้แทนนะครับมันจะเป็นเส้นอย่างนี้แทนไอตัวนี้เนี่ยสำหรับผมมองว่ามันเอาไว้เพิ่มดีเทลได้นะครับพวกงานไซไฟนะครับแล้วเรากดทีเพื่อขยายขนาดของเส้นตัดได้อย่างนี้ผมตัดผมเปลี่ยนโหมดเป็นลองดูก่อน
เป็นโหมดเป็นสไลด์ก็ได้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับมันก็จะมีดีเทลขึ้นมาแล้วเราก็แค่ต้องมาแก้เชดดิ้งเฉยๆนะครับขั้นตอนต่อมานะครับการใช้บล็อกคัสเตอร์เนี่ยเราสามารถใช้ร่วมกับ Hard Op ได้คือมันจะเป็นฟังก์ชันเดียวกันเลยนะครับอย่างเช่นผมแอปพลายสเกลไปแล้วก็ผมเลือกตัดเป็นอย่างนี้แล้วกันเชฟสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับแล้วก็เบเวลอย่างนี้เสร็จผมกด N ขึ้นมาเอาดู N Panel ทางด้านขวาเราสามารถเพิ่ม Array Modifier เข้าไปได้กด V นะครับเห็นไหมครับมันจะเพิ่มมาให้อัตโนมัติแล้วเราสามารถเลือกใช้ Looking Mouse ปรับจำนวนได้แล้วเราสามารถกด Control ก็ได้นะครับเพื่อให้มัน Snap Array Distance เห็นไหมครับมันจะ Snap ออกมามันจะดูสวยกว่าเรากดแท็บค้างไปก่อนแล้วเราก็กด E Extrude แล้วกดยืนยันนะครับได้แล้วซึ่งตัว Modifier เนี่ยมันก็จะมีหลายแบบนะครับให้เลือกแต่ส่วนมากเนี่ยผมจะใช้เป็น Array Modifier เรามาดูว่ามีอะไรให้เล่นอีกอย่างเช่น Array แล้วก็มี Taper นะครับTaper ผมทำให้ดูนะครับผมกด Extrude กดแท็บแล้วก็กด Shift ที่ Taper เป็นอย่างนี้เห็นไหมครับมันจะเหมือนมันจะสเกลมันลงมานะครับเอาลูกบาศก์ขึ้นมาดีกว่าจะได้เห็นชัดๆอีกทีเห็นไหมครับมันจะสเกลมาอย่างนี้นี่คือ Taper นะครับต่อจาก Taper เนี่ยก็จะเป็นคำสั่ง Wedge นะครับ Wedge ในการตัดเนี่ยหมายถึงอย่างนี้เวลาเราตัดนะครับเรากด W มันจะขึ้นเป็นขอบสีฟ้าขึ้นมาแล้วเราสามารถกด W ได้อีกครั้งเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งนะครับตำแหน่งเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้แค่2ด้านหมายความว่าเวลาเราอยากจะตัดเนี่ยเราต้องดูมุมตัดเริ่มนะครับอันนี้คือมุมตัดเริ่มจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราอยากให้มันเอียงไปทางนี้เราก็ต้องลากมุมอย่างนี้หมายความว่าถ้าเราอยากให้มันเอียงตัดเอียงเราต้องดูมุมที่ลากขึ้นมานะครับแล้วเราสามารถกด Ctrl เพื่อหยุดให้มันเป็นได้มุมน่าจะประมาณ45องศาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับกด Ctrl จะเป็นแบบนี้เราสามารถกดแท็บค้างเพื่อ pause หรือหยุดในระหว่างการตัดแล้วเรามาดูตรง End Panel ได้ว่ามีคำสั่งอะไรเพิ่มนะครับต่อมาคำสั่งที่เราใช้กันบ่อยใน Blockcaster เนี่ยจะเป็น Miller ของ Blockcaster เนี่ยผมยกตัวอย่างขึ้นมาก่อนผมใช้เป็น
วงกลมนะครับผมจะตัดตรงมุมนี้เมื่อผมตัดเสร็จผมกดแท็บผมสามารถกด1เมลเลอร์ด้านตรงข้ามแกน x นะครับแล้วกด2เป็นแกน y นะครับแล้วกด3คือแกน z อย่างนี้เราก็จะมิลเลอร์ขึ้นมานะครับหรือผมสามารถกดแท็บค้างหยุดเอาไว้กดดีแล้วมาที่นี่นะครับมิลเลอร์กดx นี่เห็นไหมครับ x หรือเราจะกดแกนขึ้นมาแล้วเรากดนี่ก็ได้อันนี้ก็เหมือน hard off เลยy z เราก็จะได้แล้วครับเรากด1 2 3หรือกด D เอา box helper ขึ้นมาแล้วก็ค่อยจัดการใส่ mirror modifier ลงไปนะครับหรือวิธีที่3ก็ใช้ผมใช้ hard off ได้เลยผมตัดอย่างนี้ alternate x กดชิปค้างแล้วก็ค่อยๆใส่ลงไปแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับง่ายมากหลังจากนั้นเนี่ยถ้าอันนี้เป็นทริคอย่างหนึ่งถ้าเวลาเราตัดเนี่ยพวกเส้นที่มันต่อนะครับมันจะอันนี้คือเป็น non destructive อยู่นะครับซึ่งมันจะไม่มีเส้นจริงๆเราเลือกไม่ได้นะครับแต่ว่าเราสามารถกด alternate v กด wireframe เพื่อดูเส้นที่มันเชื่อมต่อให้เรานะครับถ้าสมมุติไม่ชอบเส้นแบบนี้เนี่ยเราสามารถใช้เป็น knife นะครับผมทำให้ดูผมอยากตัดให้มันลากมาตรงนี้ enter เห็นไหมครับใช้ knife มันก็จะเปลี่ยนเส้นตัดให้เลยนะครับอันนี้ผมติด mirror modifier อยู่เวลาเราตัดเนี่ยมันก็จะ apply ไปหมดทุกด้านนะครับที่เราทำ mirror เอาไว้อันนี้คือเป็นทริคง่ายๆเอาไว้ใช้นะครับอันดับต่อมาจะเป็นเรื่องของกริดนะครับกริดในการตัดอย่างที่ผมสอนไปขั้นต้นแล้วเนี่ยเรากด Ctrl มันก็จะมีกริดขึ้นมาแต่ว่าเราสามารถตั้งค่ากริดเพิ่มเติมได้อีกเรามากดตรงเมนูตรงนี้นะครับเรากดขึ้นมามันจะมีเมนูย่อยขึ้นมามันก็จะมีบอกว่า snap grid เนี่ย snap vertices snap edge snap face snap ตรงไหนได้บ้างนะครับแล้วตัวนี้เนี่ย static คืออะไรนะครับเวลาผมกดลงไปนะครับผมกด Ctrl เห็นไหมครับมันจะขึ้นเป็นกริดอย่างนี้ขึ้นมาถ้าผมเอาออกมันจะเป็นกริดแค่นี้ขึ้นมากริดอันนี้ก็คือมันคล้ายเป็นกริดชั่วคราวนะครับแต่ถ้าเราใช้เป็น static มันจะเป็นกริดอย่างนี้เลยลากขึ้นมาแล้วเราสามารถกด Ctrl เพื่อแล้วก็ลากเมาส์ไปซ้ายขวาสามารถขยายขนาดได้นะครับหรือเราสามารถปรับได้ใช้ลูกกิ้งเมาส์ปรับขนาดของกริดได้นะครับถ้าเราอันนี้พอเวลาเรายกเมาส์ออกเนี่ยมันจะไม่หายไปเหมือนกับกริดธรรมดานะครับเวลาเราวางถ้าเราอยากจะเอาออกเนี่ยเรากด ESC มันจะออกนะครับเวลาเราวางกริดเนี่ยเราอย่าลืม Object มุมมอง Object กับมุมมอง View เราต้องดูด้วยถ้ามุมมอง View มันจะเป็นอย่างนี้เวลาผมเพิ่มขึ้นมากด Control เห็นไหมครับมันจะมุมมองตาม View อย่าลืมนะครับเราจะตัดแบบไหนเนี่ยเราเลือกให้ถูกนะครับต่อมาที่ผมจะพูดถึงคือถ้าเราไม่ใช้เป็นกริดเนี่ยมันจะมีออปชันอีกอันนึงคือเป็นดอทก็จะมีเป็นดอทธรรมดาเห็นไหมครับดอทธรรมดาหรือเป็น static dot ผมจะเปิดเป็น static dot มันจะเห็นได้ชัดกว่านะครับ static dot เนี่ยมันคืออะไรมันคือเราสามารถเลือกไปที่ตรง face ตรง edge ตรง vertices มันจะมีดอทขึ้นมาแล้วเรากดนะครับลูกกิ้งเมาส์เห็นไหมครับมันสามารถมี
วางระนาบเนี่ยวางระนาบแบบไหนได้อย่างเช่นผมมาที่ตรงมุมนี้นะครับกด Ctrl ค้างนะครับมันจะมีขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหมครับถ้าเราสูบไปเรื่อยมันจะเห็นขึ้นมาเต็มเลยว่ามันจะไป snap กับตรงไหนนะครับผมตรงนี้แล้วกันแล้วกดเลื่อนเมาส์ใช่ไหมเลื่อนเมาส์นะครับเห็นไหมครับมันจะระนาบตัดผมทำให้ดูอันนี้เห็นไหมครับมันระนาบตัดอย่างนี้มามุมนี้ผมเปลี่ยนระนาบการตัดเป็นอย่างนี้ใช้ looking mouse เปลี่ยนนะครับเราดูตัวระนาบว่ามันไปทางไหนนะครับเห็นไหมครับผมอยากให้มันเฉียงตัดนี้ลงมา Static Dot เนี่ยมีประโยชน์เท่ากับเป็นกริดเลยนะครับเพราะว่ามันจะช่วยให้เราตัดในมุมที่ยากๆได้นะครับเอาลูกบาศก์ขึ้นมาอันใหม่ตัดนี้เลยแล้วผมก็ยังสามารถตัดตรงมุมขอบที่ตัดอันนี้ผมยังไม่ได้แอดพลายนะครับแต่ว่าตัว Add-on Broadcaster เนี่ยมันก็สามารถช่วยให้เราตัดตรงมุมที่ตัดลงไปแล้วได้อีกนี่นะฮะไหมครับอันนี้เป็นข้อดีของการใช้ Add-on นะครับเพราะว่าถ้าเรามาใช้ Boolean หรือ Bluetooth ที่อยู่ในโปรแกรม Blender เนี่ยมันฟังก์ชันเนี่ยมันไม่หลากหลายและมันไม่อำนวยความสะดวกได้ดีเท่าการใช้ Broadcaster คำสั่งต่อมาที่ผมจะสอนก็คือการตัดโดยใช้ Custom Shape นะครับผมยกตัวอย่างง่ายด้วยการเพิ่มข้อความขึ้นมานะครับเป็น text ง่ายๆเลยแล้วกด Q เปิดฟังก์ชัน Hard Off ขึ้นมาแล้ว Extrude นะครับเสร็จแล้วผมจะใช้ตัวนี้เนี่ยเป็น Custom Shape ในการตัดผมกด C มันก็จะเซตเป็น Custom Shape แล้วนะครับเสร็จแล้วเรามาเลือกที่ Object ที่ต้องการตัดนะครับเราก็ทำการตัดเหมือนเดิมเลยเวลาเราตัดเรากด D ขึ้นมากดแท็บก่อนแล้วกด D ก็ลากมาข้างๆนะครับแล้วก็เราใช้ตัวนี้ Operation เนี่ยดูเราสามารถสลับได้นะครับเสร็จกด Extrude ลงมานะครับตัดก็จะได้แล้วเป็น Custom Shape นะครับตัดเป็น Text หรือเราสามารถเวลาเราต้องเคลียร์ก่อนนะครับถ้าเราไม่ใช้ Custom Shape เวลาเราเคลียร์ทิ้งไปเราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้เดี๋ยวผมจะสร้างให้ดูนะครับใช้ N ก่อนแล้วก็เปลี่ยนมาที่เป็น Grid Mode นะครับเป็นจอยเป็นบูลีนนะครับยูเนียนเป็นยูเนียนนะครับโอเคแล้วผมก็จะตัดเพิ่มข้างๆเปลี่ยนเป็นยูเนียนโหมดแล้วก็ตัดอย่างนี้ผมเพิ่มข้างๆเวลา extrude ถ้าอยากให้มันเท่ากันนะครับเราสามารถมาที่ตรงนี้ได้ snap ผ
ผมเปิดให้ดูก่อน snap mesh element นะครับตัวนี้ให้ติ๊กถูกนะครับที่ verse หรือที่ edge หรือที่อะไรก็ได้แต่ผมเซตเป็น verse นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับเสร็จกด extrude ขึ้นมานะครับกด Ctrl เห็นไหมครับมันก็จะมา snap ให้มันเท่ากันแล้วหน้ามันก็จะได้แล้วเห็นไหมครับเราตัดเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับกด Ctrl เหมือนเดิมให้มัน snap นะครับโอเคอันนี้เราก็จะได้คัตเตอร์ขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยมันดูไม่สวยผมก็ใช้เป็น knife นะครับตัดลองเรียงเส้นใหม่นะครับเห็นไหมครับมันก็จะสวยขึ้นเส้นก็จะสวยขึ้นแล้วก็แอพพลายไปนะครับเราจะใช้ตัวนี้เนี่ยเป็น Custom Shape ในการตัดนะครับเราเอาลูกบาศก์ขึ้นมาอันหนึ่งใส่ Bevel Modifier ลงไปเสร็จแล้วกด C เลือกมันจะเป็น Custom Shape นะครับในการตัดผมมาที่ View Mode แล้วกันจะได้ดูง่ายๆเลือกเห็นไหมครับมันก็จะใช้ Object ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยตัดแล้วเราผมตัดไปก่อนอันหนึ่งด้านหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับเปลี่ยนมาด้านนี้ผมตัดเหมือนเดิมเลยแต่ที่ผมจะเปลี่ยนก็คือกดแท็บกด D มาที่ตรงนี้นะครับสลับหน้าเห็นไหมครับผมเปลี่ยนลักษณะการตัดไปนะครับด้านบนก็เหมือนกันผมก็ตัดเชฟเดิมกด D ขึ้นมาอีกผมสลับไปมาได้เห็นไหมครับจะหมุนก็ได้จะฟิปก็ได้อย่างนี้สามารถค่อยๆลองเล่นได้นะครับเราก็จะได้เชฟแบบนี้เรียบร้อยอันนี้คือการตัดแบบ Custom Shape นะครับตัว Custom Shape เองเนี่ยเราสามารถสร้างได้จากโหมด Extract นะครับหมายความว่าเราทำการตัดแบบง่ายๆก่อนนะครับผมจะตัดแบบนี้เสร็จแล้วก็ตัดอย่างนี้นะครับแล้วผมจะใช้ตัวเชฟเนี่ยที่ผมตัดออกมาตรงนี้เนี่ยไปตัดตรงอื่นผมก็แค่กด Y นะครับกดนี่ก่อนผมหน้ามาก่อนแล้วกด Y นะครับมันก็จะเป็นโหมด Extract นะครับแล้วเราก็ลากคุมพอลากคุมเสร็จเราก็พร้อมตัดแล้วเห็นไหมครับมันจะเป็นเชฟคัสตอมขึ้นมานี้เราสามารถเอาไปตัดส่วนอื่นได้ต่อนะครับนี้ซึ่ง Custom Shape เนี่ยเขาจะใช้กับงานที่แบบว่าอยากจะตัดเชฟเดิมเป็นแพทเทิร์นไปเรื่อยแต่ว่าเราสามารถตัดให้มันดูเป็นงานเหมือนงานไซไฟขึ้นมาได้นะครับถึงเป็นเชฟเดียวกันเนี่ยแต่ว่าถ้าเราแค่เปลี่ยนมุมตัดเนี่ยมันก็จะได้ผลลัพธ์เป็นแบบอื่นแล้วนะครับอันดับถัดมาที่ผมจะสอนก็คือโหมด Make นะครับโหมด Make หมายถึง
เราจะใช้บล็อกคัสเตอร์เนี่ยสร้างเป็นอ็อบเจกต์ขึ้นมาผมกด D มาที่นี่นะครับ Make อันขวาสุดหรือกด A ก็ได้นะครับหลังจากนั้นผมก็จะวาดขึ้นมาเป็นบล็อกเลยนะครับผมสามารถใส่เบเวลลงไปได้อย่างนี้นะครับเบเวลคอนโทรลก็ใส่ได้เมื่อโอเคแล้วเราก็กดยืนยันไปนะครับส่วนถ้าเราอยากจะแก้ตัว Geometry เนี่ยผมสามารถลองกด Smart Apply ดูนะครับSmart Apply ก็ได้นะครับโอเคเราก็จะได้เป็น Geometry จริงมาแก้ไขได้แล้วนะครับนอกเหนือจากนี้เนี่ยโหมด Make ที่เขานิยมใช้กันมันก็จะเป็นการใช้ End กรนะครับแล้วก็ค่อยๆสร้างขึ้นมาเป็นเชฟนะครับตัวเชฟที่ผมเห็นเขาทำกันบ่อยๆเลยก็คือพวกดับเป็นเชฟไซไฟหรือว่าเราสามารถดับจากขวดแชมพูอย่างนี้เนี่ยเราดับเป็นบล็อกเอาท์ง่ายๆนะครับอย่างนี้ก็คือจะได้เชฟขึ้นมาแล้วผมก็สามารถเอาเชฟเนี้ยไปทำงานต่อได้นะครับผมก็จะตัดเรื่อยๆไปได้อีกนี่คือประมาณนี้ของโหมด Make นะครับสิ่งที่ผมจะสอนเพิ่มเติมก็คือระหว่างการตัดเนี่ยเราสามารถเซตค่าตัวนี้ได้นะครับ Draw Origin หมายถึงอะไรเวลาเราใช้ตัวตัดนะครับ Draw Origin ถ้าเราเลือกเป็นอันแรกนะครับมันจะเริ่มวาดจากตรงเมาส์ที่เราชี้นะครับออกมานะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นด้านขวานะครับมันจะวาดจากเมาส์ตรงที่เราชี้เหมือนกันแต่มันจะขยายออกจากตรงกลางนะครับส่วนด้านข้างเนี่ย draw line จะเป็นอย่างนี้เราจะวาดเส้นก่อนนะครับเราสามารถกด Ctrl เพื่อ snap ได้นะครับแล้วเราก็ค่อยลากไปนะครับอย่างนี้ต่อมาด้านข้างก็คือ set origin นะครับเวลาเราตัดผมกดนี่ก่อนกดเป็น Live นะครับแล้วก็ตัดลงมาเสร็จเรามาเลือกที่ตัวคัตเตอร์เห็นไหมครับ Origin Point ของตัวคัตเตอร์เนี่ยจะอยู่ที่จุดแรกที่เรากดวาดลงไปนะครับถ้าเราเปลี่ยนเป็น Center นะครับก็จะอย่างนี้จุดของเราจะอยู่ที่ตรงกลางของเฟสนะครับระนาบเดียวกับที่เราตัดนะครับแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น Origin to Bounding Box Center จะเป็นอย่างนี้นะครับตัดลงมามันจะอยู่กึ่งกลางเลยของตัวคัตเตอร์ตัวนี้นะครับอันสุดท้ายก็คือ Origin Point จะอยู่ที่เดียวกับตัว Active Element หรือตัวที่เราตัดนะครับจะไม่อยู่ตรงจะไม่อยู่ตรงตัวคัตเตอร์แล้วจะไปอยู่ตรงอันเดียวกันเลยเห็นไหมครับ2อันนี้มี Origin Point จุดเดียวกันนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยเราสามารถเล่นเพิ่มเติมได้อันนี้จะเป็นขนาดของกริดนะครับเราปรับได้นะครับกด Ctrl เห็นไหมครับหรือเราจะใช้เมาส์คลิกซ้ายเมาส์เห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะใช้ Block Helper มาปรับตรงนี้ก็ได้นะครับหลังจากที่ผมสอนการใช้งาน Box Cutter ไปเรียบร้อยแล้วผมจะมาสาธิตการใช้งานจริงกันดูนะครับผมจะเอารูปบาศก์ขึ้นมา1อันแล้วก็ใส่เบเวลนะครับค่าเบเวลเนี่ย
ผมปรับเป็นค่า default เริ่มต้นก่อนได้นะครับแล้วก็กด alternate w เพื่อเปิดฟังก์ชันของ Box Cutter ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วผมจะทำการตัดโดยเปลี่ยนเป็น View Mode นะครับก็ลากมันลงมานะครับลากมันลงมาเสร็จผมจะเปลี่ยนเป็นสไลด์นะครับก็ Enter ไปนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยผมเบเวลผมแอปพลายไปเลยก็ได้นะครับใช้ C Sharp เหมือนเดิมนะครับแอปพลายทั้ง2ตัวนะครับการเบเวลไปแล้วก็เราค่อยๆดูนะครับว่าจะเล่นกับมันอะไรได้บ้างตรงนี้เนี่ยผมจะตัดเฉียงลงไปก็ผมก็เปลี่ยนเป็นStatic Dot นะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็น Object นะครับแล้วก็กด Control แล้วก็เลื่อนลูกกิ้งเมาส์นะครับถ้ามันไม่ได้มุมเนี่ยสามารถกด R ได้นะครับไม่เราก็ลองเลือกมุมใหม่อันนี้นะผมว่าน่าจะได้แล้วโอเคประมาณนี้ก็ตัดไปนะครับแล้วก็แอปพลายไปผมก็จะเบเวลตรงนี้เพิ่มนะครับลองนี้ก่อนก็จะได้เอฟเฟกต์ใหม่ๆแต่ว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เบเวลนิดนึงแล้วกันให้มันได้มีเป็นเค r ร์ฟขึ้นมานะครับแล้วก็รีชาร์ปใหม่นะครับตรงนี้ก็รีชาร์ปใหม่ด้วยจากนั้นผมจะตัดใช้เวดจ์นะครับตัดให้มันเป็นมุมเฉียงนี้ลงมาเราดูถ้าสมมุติดูแล้วมันไม่เท่ากันเนี่ยเราก็แค่มิลเลอร์เอานะครับแล้วค่อยแอปพลายไปก็ได้สำหรับด้านข้างผมจะตัดแบบนี้แล้วกันนะครับใช้ไปเอ็นก่อนเราตัดเข้าไปนิดนึงพอให้มันมีดีเทลขึ้นมานะครับด้านข้างเห็นว่ามันแบบว่าทับซ้อนกันเนี่ยเราก็ตัดเพิ่มได้เราลองตัดไปก่อนตรงนี้เกิดปัญหาขึ้นมาเราเปิด wireframe ดูนะครับตรงนี้มัน overshoot กันปิด bevel ไปก่อนแล้วกันนะครับถ้ามัน overshoot อย่างนี้เนี่ย
แสดงว่าเบเวลมันน่าจะใหญ่ไปเราลดค่าเบเวลลงมานะครับโอเคก็จะได้แล้วเราก็ Filler เหมือนเดิมเราก็จะได้เป็นดีเทลขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนี้เนี่ยเบเวลเราก็ปรับให้ค่ามันเท่ากันหมดทั้งงานเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วเราอย่าลืมเซฟไปก่อนนะครับตรงไหนก็ได้เผื่องานมันหลุดนะครับตรงนี้เราสามารถเลือกอ็อบเจกต์2ชิ้นแล้วก็ตัดทีเดียวได้เหมือนกันนะครับจะตัดแบบนี้ตัดไปเลยโอเคได้แล้ว เวลาเราตัดไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็นไหมครับมันจะมีปัญหา Shading ขึ้นมาเราก็แค่ปิด Bevel ไปก่อนนะครับตรงนี้ผมต้องมันมี Vertices ซ้อนกันรวมไปก่อนShading ก็จะหายไปละปัญหาก็จะหายไปจากนั้นผมเพิ่มเป็นวงกลมแล้วกันเปิด Wireframe ดูนะครับถ้ามันมีปัญหาอย่างเงี้ยเนี่ยเราลองใช้เป็น Knife Tool ตัดใหม่โอเคอันนี้ผมตัดเกินไปผมลองตัดแค่ประมาณนี้แล้วกันลองดูก่อนนะครับว่ามันสวยขึ้นตัดเสร็จก็ชาร์ปเพนไปนะครับโอเคได้แล้ว ในงานพวกงานคอนเซปต์หรืองานไซไฟเนี่ยจะเหมาะกับการใช้บล็อกคัสเตอร์มากนะครับเพราะว่าเราเหมือนกำลังทำงานโปรแกรม CAD นะครับคล้ายๆกันเลยคล้ายๆแบบเราทำงานโปรแกรม CAD เพราะโปรแกรม CAD จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีเรื่องของ Geometry มาเกี่ยวข้องนะครับจนกว่าเราจะ Export มันลงมานะครับเข้าโปรแกรม Blender หรืออะไรพวกนี้นะเพราะว่าโปรแกรม CAD เนี่ยมันเป็นการคำนวณจากเส้นโค้งเฉยๆนะครับเป็นการคำนวณโดยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับมันจะไม่เหมือนกันนะครับ
เนี่ยครับเราแค่แก้ปัญหา shading มันเฉยๆก็จบแล้วไม่มีอะไรยากเราสามารถทำอย่างงี้ได้Mirror แล้วกันอยากให้มัน symmetry กันอย่างงี้ผมก็ Mirror เอาเลยมันก็เราก็จะได้อ็อบเจกต์งี้แล้วแรกๆเนี่ยเราพยายามทำอ็อบเจกต์ให้มันเป็นสมมาตรกันนะครับแล้วเราก็ใช้คำสั่ง Mirror เนี่ยก๊อบอ็อบเจกต์ไปมันก็จะง่ายขึ้นนะครับงานงานที่ต้องแก้ก็จะน้อยลงนะครับตอนนี้ผมจะลองดูว่าจะเพิ่มอะไรได้บ้างว่าตรงนี้เพิ่มได้โอเคตัดนี้ผมจะค่อยๆใส่รายละเอียดลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับเราเปิด Wireframe เราจะเห็นว่ามันปกติสีมันซ้อนกันอย่างนี้เราก็แก้ไปได้โอเคตรงนี้เราก็ใช้ Wedge นะครับตัดแบบ Wedge โอเคเมื่อได้เชฟคร่าวๆขึ้นมาแล้วเนี่ยผมอยากจะเอาเชฟเนี่ยกลับมาอีกรอบหนึ่งน่าจะลองมาไล่เปิดดูนะครับว่าอาจจะเป็นตัวนี้จะนำคัตเตอร์ตัวนี้เนี่ยกด Q แล้วก็ Setting แล้วก็ Shade Solid เหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วผมตัดง่ายๆเลยตัดให้มันออกไปก่อน ผมก็เลื่อนมาในแกน x นะครับก็แอปพลายไปด้วยเวลาเราเอาคัตเตอร์มาทำเนี่ยเราต้อง
clear parent ด้วยนะครับ เหมือนมันจะติด parent คือมันจะไม่เป็นเชฟเดียวกันนะครับ เรามาดูโอเคลอง Mirror ดู ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ผมต้องมาเลือกตัวแกนที่จะ Mirror ก่อนนะครับโอเคได้แล้ว แล้วผมทำการแก้ไขเพิ่มเติม อันนี้ก็จะคล้ายๆกับว่ามันเป็นเหมือนตัวล็อกนะครับ อันนี้ก็เหมือนเป็นกล่องเก็บของอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ามันมีปัญหา shading เนี่ยบางทีโอเคถ้าเราทำงานมาเยอะเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็เราอาจจะเพิ่มเวท normal ขึ้นไปช่วยช่วยได้นะครับในงานประเภท Ngon workflow นะครับปรับด้านข้างเนี่ย โอเคด้านข้างก็เพิ่มรายละเอียดแบบนี้สามารถใช้เป็นวงกลมแล้วผมจะทำให้ดูนะครับ
อันนี้ไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่เปลี่ยนใหม่แล้วกันตัดแบบเวจก่อนเพิ่มรายละเอียดลงไปนะครับ เราสามารถกด Alternate V เปิด Cavity Mode ได้นะครับ จะได้เห็นตรงขอบได้ชัดขึ้นนะครับโอเคเส้นตัวนี้เนี่ยผมจะใช้ End กรแล้วก็ปิดไซคลิกออกไปนะครับ แล้วก็ผมจะเพิ่มรายละเอียดโดยทำแบบนี้นะครับนะครับ วงกลมตรงนี้เนี่ยผมเลือกเป็นจอยก็ได้แล้วเราก็แอพพลายมันไปให้หมดนะครับ เราใช้ Clean Mesh ช่วยได้นะครับ มันก็จะลบเส้นที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ Bevel ด้านข้าง แล้วก็ Resharp นะครับ เราจะทำขั้นตอนพวกนี้เนี่ยซ้ำๆกันไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่ผมจะเรนเดอร์นะครับ เรามาดูตรงส่วนที่เราตัดออกไปก่อน ซึ่งส่วนนี้เนี่ยมันยังเป็นอ็อบเจกต์เดียวกันอยู่ เราสามารถแยกชิ้นได้นะครับ โดยเราต้องแอพพลายไปก่อนนะครับ ถ้าติดฟิลเลอร์แล้วก็แอพพลายไปด้วยนะครับ มันจะเป็น Geometry ขึ้นมาแล้ว แต่ถ้ามีปัญหายังไงเนี่ย เรากด Ctrl A แล้วก็ Visual Geometry to Mesh ได้นะครับ ลองมาดู ตรงนี้มันมีปัญหา เราใช้คำสั่ง Mirror จะได้เร็วๆนะครับ แล้วก็แอพพลายไปอีกรอบนะครับ เสร็จแล้ว สิ่งที่ต้องทำเลยก็คือเดี๋ยวผมขอลบงานตรงนี้ไปก่อนทั้งหมด
เคผมต้องแยกชิ้นส่วนพวกนี้นะครับเพื่อที่จะเอาแมท e เ i ียลลงแยกชิ้นได้กดแล้วก็กด P by loose part นะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นชิ้นแล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าบางอ็อบเจกต์เนี่ยมันเป็นติด parent อยู่เนี่ยเราสามารถเคลียร์เพื่อแยกมันออกมาเป็นชิ้นๆได้นะครับอย่างนี้เราจะได้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ โอเคผมเปิด Render Mode เสร็จจะเพิ่ม HDRI ลงไปเพิ่มเพจขึ้นมา1อันนะครับตัว Texture เนี่ยใช้เป็นของ Material Works ก็ได้นะครับแล้วเราก็มาไล่ใส่ Material กัน ตอนเราใส่ Material เนี่ยเราพยายามใช้ Material ให้น้อยที่สุดนะครับ พยายามคุมโทน Material เอาไว้นะครับ มันจะได้ไม่ซับซ้อน อย่างเช่นเนี่ยผมใช้ Material แค่3ตัว เมื่อใส่ Material เสร็จแล้วเนี่ยผมสามารถเพิ่มผมใช้ Add-on Bolt เนี่ยเพิ่มน็อตลงมาได้นะครับ งานงานพวกนี้เนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่อง Geometry มากนะครับแล้วก็มาวางได้เลยวางแบบคร่าวๆไปแล้วกันนะครับอันนี้ผมไม่ได้เน้นว่ามันต้องแบบเพอร์เฟกต์
โอเคอันนี้ก็เป็นการเรนเดอร์คร่าวๆนะครับกับลูกบาศก์ที่ผมใช้ Blockbuster ตัดจนได้เป็นงานแนวไซไฟนะครับเวลาเราฝึกเนี่ยเราสามารถไปเก็บภาพ reference งานแนวประเภทนี้มาเป็นตัวอย่างได้ซึ่งมันจะมีพวกลายเส้นต่างๆนะครับเราสามารถลองดูได้ว่าเขาลากลายเส้นยังไงให้มันงานออกมาดูน่าสนใจนะครับ โอเคสำหรับการสาธิตการใช้งาน Blockbuster ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ